เป็นบริเวณหมายที่ผมมาตกปลาในวันนี้นะครับก็หมายสวยมากเลยนะครับตกตรงนี้วิวดีครับทำเลดีแล้วก็มีร่มไม้แล้วก็เลยผมไปก็มีนาตกกันเยอะมากเลยนะครับวันนี้วันอาทิตย์คนเยอะมากเลยนะปลาก็มีพอขึ้นให้เห็นปลาปลายนะครับสวัสดีนะและเพื่อนๆนักตกปลานะทุกท่านนะครับแล้วก็ FC นะฮะนี่ผมอยู่คลอง3นะครับมาตกปลาเก็ดเหมือนเช่นเคยนะครับตอนนี้เบ็ดก็ขว้างไว้แล้วครับ3 คันครับวันนี้ตกแค่3 คันครับเอาไปทอดกรอบมื้อกลางวันนี้นะฮะก็ผมจะตกวัน2 ชั่วโมงแค่นั้นนะครับก็ตอนนี้คว้างไป3 คันนะประมาณ5 นาที6 นาทีนะครับได้ขึ้นมาตัวหนึ่งแล้วนะครับเป็นปลากระมังนะก็เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าวันนี้ปลาจะเข้าเหมือนเช่นเคยหรือเปล่านะครับโอเคครับไปลุยกันเลยครับนะครับคว้างไปได้5 นาทีนะครับมีการตอดแล้วนะครับนะครับกำลังไซส์สวยเลยนะฮะครับตะเพียนครับไซส์สวยเลยนะก็ตอนนี้คว้างไปเปลี่ยนเหยื่อรอบที่3 ที่ 4แล้วนะฮะก็ได้ปลาขึ้นมา 4-5 ตัวแล้วนะครับแล้วก็วันที่ผมตกในวันนี้นะครับผมเอาเหยื่อของเฮียอิดนะครับ FC ของผมนะฮะในกลุ่มเราเนี่ยนะครับให้มาใช้ทดลองนะครับเนี่ยครับเป็นน่าจะเป็นแป้งพิซซ่าหมักนะครับหมักเป็นเดือนเลยครับนี้เฮียอิดเขาให้เอามาลองทดสอบดูนะครับหมายธรรมชาตินะก็กลิ่นเปรี้ยวๆแล้วก็กลิ่นแรงครับมากเลยครับเตะจมูกเลยก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียน้ำใจนะครับผมก็เลยเอามาลองเทสดูในวันนี้นะครับก็ผลปรากฏออกมาก็เป็นที่น่าพอใจนะครับเพราะตกไปแค่ครึ่งชั่วโมงเองเปลี่ยนเหยื่อ 4-5 ครั้งแล้วครับเพราะเอาปลาขึ้นได้หลายตัวเลยก็ถือว่าโอเคนะครับ
เหยื่อสูตรของเฮียอิดโอเคครับเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อเลยครับไปกระมังตัวที่2ครับปลากระบังอีกตัวแล้วนะครับอ้วนๆเลย